The bike is very important, okay? And you have to, I think more or less all the bikes are in a good condition, some of them not that good, but it's very important all the commands, okay? The levers, the grips, the throttle, that everything working good because all that we give to the bike is through the levers and the clutch and the throttle. So this part is very important that is in a good condition. I don't know if you want to translate. รถแข็งนะครับมันสำคัญกับเรานะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยกับแฮนด์บาร์นะครับต้องเซตให้ดูให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าจะเซตยังไงนะครับมันจะตั้งมุมองศาเท่าไหร่ไอ้คอเนี่ยเคยปรับกันบ้างไหมเนี่ยนะครับเราโตขึ้นเราอ้วนขึ้นน้ำหนักมากขึ้นทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงหมดเพราะการเซตท่านั่งเนี่ยกับแฮนด์บาร์นะครับจะสัมพันธ์กันทั้งหมด It's difficult to ride a bike if my handlebar is like this, no? นะครับเอียงมันแฮนด์บาร์มันต้องเสมอกันนะครับ It's the same with the footrest and the brake lever. พักเท้าเช่นเดียวกันนะครับคันเบรกเช่นเดียวกันนะครับต้องอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับที่ถูกต้องนะครับมีใครพักเท้างอบ้างไหมเนี่ยสปริงมันดีหรือเปล่านี่จระบีขอโทษไม่เคยหยอดเลยครับดีโบดีเขาฝังแล้วไม่กี่ตังค์นะครับพักเท้าดูเนี่ยมันทำงานไหมเนี่ยประเดี๋ยวทุกคนเลยนะครับกลับไปที่รถทำแบบนี้นะครับไอ้นี่มันดีหรือเปล่านี่มันดีหรือเปล่านะครับNormally the suspensions of these bikes, standard suspensions are really good. So the settings from the factory anyway if it's a second-hand bike are really good and normally we don't change. We can adjust if someone is very heavy or very light, we can adjust a little bit. But normally they are fast and they return very fast the front. ชาวบ้านเช็คกันเป็นหรือเปล่านะครับชาวบ้านจากโรงงานนี่เขาเซ็ตมาดีอยู่แล้วไม่จำเป็นนี่จะต้องไปเปลี่ยนช็อคอัพยี่ห้อที่มันดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าคนน้ำหนักเบาน้ำหนักน้อยให้ปรับเอานะครับปรับเอาไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์ซื้อนะครับ Yeah. Lower up or normally the suspensions are rebounding very fast. You know, when you jump they break the jump, but when you push and they rebound, no. Normally, and also it's good that they have like a neutral point, like this one, no? It's a little bit. If it's too much, depends the bike. But รวมแล้ว centimeter. คือมันต้องมีช่วงว่างนิดนึงนะครับแล้วแต่ของเราว่าน้ำหนักเราเท่าไหร่ยังไงนะครับแล้วก็รีบาวเนี่ยมันต้องทำงานนะครับช็อคอัพต้องกระเด้งทำงานได้นะครับดูด้วยมันมีรั่วเลอะอะไรหรือเปล่านะครับช็อคอัพแบบนี้ส่งไปที่แก๊สซี่หรือไวแก๊สซี่เขาทำไม่ได้ถ้าเสียนะสแตนดาร์ด You want to spring back quick? Yeah, normally, but not too much quick, you know. Normally in this suspension depends about the shock. But for example, this one you can adjust the rebound. Not to go down. เด้ง You can adjust a little bit with the spring. But depends. There are some bikes that maybe you can adjust the compression and the extension. But this one is only the extension. เพราะว่ารถมันก็เก่าไปแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยมันจะปรับได้ทิศทางเดียวรุ่นใหม่ๆมันจะปรับขึ้นปรับลงได้นะครับต้องแล้วแต่ Also, if it's really bad, really fast, it's not good because also for the balance, the bike is always jumping. ถ้ามันเด้งมากมันก็ไม่ดีนะครับเพราะเราจะทำบาลานซ์ที่เวลาเราจะปรับเนี่ยมันจะแต่งยากมันจะเด้งอยู่มันจะแต่งทรงยากนะครับในการที่จะไปอีกสเต็ปหนึ่งนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับมอเตอร์ครอสบางทีต้องการที่จะกดแล้วหนืดขึ้นนี่ไม่ต้องนะเด้งแต่อย่าเด้งมาก Very important in trial, the tires, not the pressure of the tires. This is too much, I think. too much ยางแบนนะครับหน้ายางแบนของไทยมันจะให้หน้ายางมันเกาะกับพื้นได้มากกว่านะครับนี่แข็งไปอันนี้ I don't know if they check. มีใครเอาเกจลมมาไหม The rear wheel is 0.3 kilos. แข็งมากอ่ะ 0.3 bars. นี่มันใส่ยังไงเลยกัน 0 point 3เท่าไหร่7 psi ใช่ไหม how much psi 0.3. ใครมี บาร์ เกวัดลมมีไหมมีเครื่องมือกันไหมครับเนี่ยมาแข่งรถมาซ้อมแล้วมาเรียนมีเครื่องมือไหมรถมันต้องมีเครื่องมือมานะมีครับยางน้อยมันไปจอยยังเปิดได้ดอยเซ็ตได้ดิมันเซ็ตได้ดิเซ็ตได้ดิ This one. โอ้อันนี้ของแท้อันนี้ นี่อะไรเนี่ยจิตสี่อ่ะอะไรล่ะมีของดีก็ไม่พอ รถเดนโซ่สักอย่าง ไปซื้อเกวัดลมแบบนี้มาคนละอัน So you like to have zero point three, right? เห็นไหมครับ 0.3 เอาอย่าใครมีสูตรลดมากสุดลง
4-5 เนี่ย6นี่ หัวใจนะครับหัวใจของแข่งรถสปอร์ตนะครับยกเว้นเจ็ตสกี จบด้วยลมยาว ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ไม่มีคนเลย 30 เอามาดูเอาลองกดดูนะครับลองกดดูเท่านี้แหละWith trial, it's really important to check this because if we have 1 kilo here, it's really difficult to ride the bike. It's very important to check. If it's too low, also it's important. It's not good. But if we ride with normally the good pressure is 0.3 PCIs. Sorry, 0.3 bar. That is 4.5 PCI on the back, and 0.4 bar in the front. That it's 6 bars, 6 PCIs. 6 PSI 6 PCI in the front. วิกัน ปอล้อหน้า ปอนด์ล้อหน้าของเราต้องเรียกเราวัดกันเป็นปอนด์ถูกไหมเท่าไหร่ 4.5 ปอนด์ล้อหน้า6ล้อหลัง 4.5 This we can change a little bit, depends of the conditions. It means that if I'm very heavy on the rear, I can go 3.5, and in the front ปรับตามน้ำหนักของเราได้นะครับเพิ่มลดได้นะครับตามน้ำหนักของเราแต่นี่คือพื้นฐาน This change a lot when the tire warm up. If I take the bike and I go on the road, the tire. เวลาอากาศร้อนขึ้นลมก็จะแข็งตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องปรับบ่อยๆเช็คบ่อยๆในสถานการณ์ของหลายๆ If I arrive in a place and I put the bike inside the water, the pressure will go down. พอที่พอเราแข่งเกิดมีน้ำหรือฝนตกลมก็จะบางลงไปอีกเพราะฉะนั้นเช็คลมบ่อยๆในทุกๆสภาพอากาศ We don't need to check every 5 minutes, but sometimes before a start or something, it's good to check because the suspension, the traction of the bike change a lot if I have too much, you know. And normally, I think the people have a lot, and this makes more difficult to ride. มันไปเกี่ยวข้องกับแรงบิดของล้อด้วยนะครับไปเกี่ยวข้องกับ traction ด้วยในเรื่องของลมยางเนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเช็คบ่อยๆนะครับก่อนลงไปซ้อมก่อนแข่งเช็คนะครับ Very important what we say the handlebar, no? Where we have to, where we need to have our handlebar always is like imagine a straight line that go down and a little forward. This one is correct. If I'm very tall, I can move a little forward, and if I'm very short, a little backward. But there is a limit. It's very small limit. If I'm tall, I cannot go here, and I cannot go here. Because always we need some distance from here to move our body. ก็อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องแปลด้วยเพราะว่าในภาษาของบอดี้แรงเกจของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับสูงปรับมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะครับเตี้ยก็ปรับไปข้างหลังหน่อยหนึ่งนะครับแค่นั้นเองมันอยู่ที่ตัวเรานะครับปรับเป็นหรือเปล่าเคยขันบ้างไหมสนิมกินหมดแล้วมั้งเนี่ยสนิมเนี่ยทำไม่ได้แล้วนี่หัวบานอีกต่างหาก ปล่อยไปเลยคันนี้ปล่อยไปเลย นะหัวบานไม่ได้หมายความว่ารถเก่าไม่ได้หมายความว่ารถเก่าแล้วจะเป็นจะไม่ทันนั้นไม่ได้ Tell them that when we ride the bikes, if I look the bikes, I will test and I will look and I will help them to adjust the levers and the handlebar. เดี๋ยวเวลานั้นน่ะทำไมเราถึงต้องมีเบอร์ไว้มันง่ายแบบนี้เขาจะดูว่าคันไหนที่เขาจะช่วยปรับให้ได้นะครับเขาจะดูลักษณะอาการขี่ของแต่ละคนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราคือผู้ขับขี่เราคือผู้บังคับรถเราต้องทำด้วยตัวเราเองนักแข่งญี่ปุ่นทำด้วยตัวเองหมดไม่มีช่างเครื่องทำเองนี่คือมันเซ็ตง่ายๆนะครับแต่ทุกอย่างนะครับหยดน้ำมันหน่อย It's the same with the levers. It's very difficult to ride the bike. Normally, the levers have to be straight and a little lower. ก้านเบรกก้านคัดนะครับเห็นไหมครับ Cannot be here because when I have to lean bike, I cannot use. And if I have here, when I have, I cannot move. เวลาเขาเลื่อนนะฮะเวลาถ่วงน้ำหนักไปข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าต่ำมากไป
ถ่วงไปข้างหลังก็มันก็ไม่ถึงแล้วเรานิ้วสั้นหรือเขานิ้วยาวกันเราก็ยังไม่ถึงแล้วเรานิ้วนิดเดียวอ่ะ We can adjust this, and also it's very important that we will practice a lot to use the clutch. All the technique is about the clutch, so it's very important that we adjust, that we feel that it's good for us the clutch. We can feel the bike. I will show them later on, and to feel where is the clutch, and we can adjust also this distance. If we use the clutch here, it's very direct and it's more difficult. And if it's here, also it's like looks like a strong the clutch. Like this distance for me is okay. Yeah. คลัตช์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้านคลัตช์นะครับกับปลอกแฮนด์นะครับ จะต้องสัมพันธ์กันโดยไอ้เนี่ยขยับขยายได้ ถ้าเผื่อว่ามืออยู่ตรงนี้นะครับนิ้วโป้งเนี่ยเวลามานี่มันหนีบโคนมันจะหนักนะฮะเพราะมันมาติดอันนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันอยู่ตรงประมาณกลางๆนะครับ โดยการแก้ไขตรงนี้ได้ แต่ยังไงก็แต่ตามกติกาเนี่ยสวิตช์ดับเครื่องยนต์มันต้องอยู่ตรงนิ้วโป้งเอื้อมถึงนะครับดู This one is too far, right? No, this for me it's fine, but this depends because if you look this size, some levers are shorter. For me it's more important here, but depends about the lever, you know. But for me this is very good, I think. มันไม่เหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ This is a good. เดี๋ยวเวลาที่เราไปคล่อมแฮนด์คล่อมรถเนี่ยเราก็ไปดูแฮนด์บาร์ด้วยของเราด้วยนะครับ This for me is อันนี้เป็นความรู้ไปปรับเอา position in general. Yeah. The finger position is This is what I want to explain now. Very important how I hold the handlebar and the levers. With the trial bike, we always use this. ใช้นิ้วชี้เท่านั้นนะครับสำหรับเบรกและคลัตช์นะครับนิ้วเดียว Always we have over the clutch. Never we ride like. แล้วก็ต้องคาอยู่ที่คันคลัตช์เสมอห้ามจับแฮนด์อย่างนี้ทั้งหมดนะครับต้องทำแบบนี้นะครับให้ถ่ายรูปไว้นี่ I always ถ่ายรูปนี้ไว้ never I go like this or like this. Why? Because I have to pull on the handlebar. โอ้ย ไปเลยไปเลย We have to ไปเลย take the เบิร์น suspension. เบิร์นไปเลยไปแล้ว น้ำมันยืนอยู่ มันได้วอร์มยังไม่จบกระบวนการนะ30,000ก็ได้เนี่ย Always one thing. If I am like this, I have to pull on the handlebar. I cannot pull on the handlebar. I have to use always one finger. นิ้วเดียว นิ้วเดียวนะครับ เดี๋ยวไม่มีแรง มอเตอร์ครอสที่2นิ้ว On the brake, when we are doing technical things, we need to have ready. We use here like this to have the control, okay? But when I have to climb a step, when I have to accelerate, I will do like this. This is very important also. When there is a step or there is something, I have to take out to accelerate, but not this one, not the clutch, okay? But this is very important, not to make this. If I have a hill or something, I take out. ก้านคลัตช์เนี่ยคาไว้อย่างนี้นะครับก้านเบรกเนี่ยพร้อมนะครับเวลาที่เราต้องเปิดคันเร่งนะครับปีนก้อนหินนะครับรีบจับตรงนี้เพื่อจะเปิดคันเร่งได้นะครับไม่งั้นจะเปิดคันเร่งไม่ถนัดมันจะคานิ้วอยู่ ไม่งั้นเปิดไม่สุดครับ มันจะเปิดไม่สุดแล้วมันไม่ถนัดด้วย มันไม่เร็ว พยายามอยู่กับที่เนี่ยฝึกแบบนี้ไม่ได้ไปฝึกขี่หรอกฝึกแบบเนี้ยอย่างเงี้ย And how to hold the handlebar? Here or here? Depends. Every person can choose. But for me, I like that I feel a little the hand here, you know. But to hold the handlebar, I have to hold strong, but also I have to relax. You know, that is the problem that most of the people, they are like, no, I have to hold that. I have ขี่ to รถนะครับ relax. มันต้องสบายๆรีแลกซ์นะครับสบายๆนะครับอย่าไปเกรงนะครับอย่าไปเกรงสำหรับเขาเนี่ยการที่ว่าจับแฮนด์บาร์เนี่ยปลอกแฮนด์ของเขาเนี่ยเขาถนัดแต่ละคนจะถนัดไม่เหมือนกัน ในส่วนของเขานี่เขาจะชิดอยู่ทำไมปลอกแฮนด์เขาถึงมีปลอกแบนแฮนด์มาให้อันนี้ใช้ไม่ได้นะอันนี้มันยานปลอกแฮนด์แล้วจริงๆแล้วปลอกแฮนด์ต้องเป็นอิสระนะปลอกแฮนด์ต้องอิสระนะหน่อยหนึ่งนะครับไม่ใช่ตรงนี้มันยานตรงนี้ แล้วก็จังหวะเนี่ยให้มันอยู่กลางของปลอกแฮนด์มันจะสะดวกในการขยับขยายนิ้วมันอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่คือหัวใจนะครับอันนี้เราอาจจะไม่ได้มองมาตรงนี้นะฮะเราอาจจะมองแค่เครื่องกูแรงเปล่าวะ มองเต็มเครื่อง Okay. โอเค Tell them คำถามนะครับ if they have questions, they can ask. Next thing is the food.